ครับ UCA ครับผมเคยทำวิดีโอเกี่ยวกับการสอนการลงสีตาเมื่อนานมาแล้วผมคิดว่าผมควรจะทำใหม่ได้แล้วเนื่องจากว่าอันเก่านั้นยังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของภาษาที่ทำออกมาไม่ดีเท่าไรก็คือผิดๆถูกๆนะครับรวมถึงว่ามันก็นานมากแล้ววิธีการลงสีมันก็เปลี่ยนไปมากผมก็ได้เจอบทความของอาจารย์ N Morikula ก็คือต่อจากครั้งที่แล้วที่สอนไปเกี่ยวกับเรื่องของการตัดเส้นทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับการลงสีบ้างโดยวิดีโอนี้จะเริ่มจากการลงสีตาเป็นส่วนแรกก่อนนะครับก่อนอื่นต้องขอบคุณอาจารย์ก่อนเลยสำหรับบทความดีๆที่มาแบ่งปันกันครับเอาละเรามาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับสำหรับการลงสีตานั้นอาจจะมีวิธีที่ค่อนข้างที่จะยุ่งยากนิดนึงเพราะฉะนั้นเราจะไปกันแบบช้าๆนะครับก่อนอื่นอุปกรณ์ที่อาจารย์เขาใช้เป็นอุปกรณ์หลักมีอยู่3ตัวนะครับก็คือ watercolor ตรงนี้นะครับตัว Dent watercolor ตัวนี้นะครับแล้วก็จะเป็นตัว transparent watercolor นะครับต่อมาก็จะเป็นส่วนของปากกาตรงนี้นะครับ mapping pen เริ่มแรกอาจารย์เขาได้โชว์การใช้อุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่สำหรับการปรับสีนะครับซึ่งเจ้าตัวเนี้ยมันเป็นส่วนที่สำคัญมากแล้วก็ทุกคนควรที่จะรู้และหัดใช้กับมันบ่อยๆนะครับโดยการไปที่ตัว edit นะครับแล้วก็เลือก tonal correction แล้วก็มาเลือกตรงนี้ก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมาไว้สำหรับปรับค่าความสว่างความเข้มของสีและก็โทนของสีนะครับซึ่งเราจะปรับให้มันสว่างขึ้นสักหน่อยหนึ่งให้เข้ากับสีที่เราได้ลงไว้กับตัวละครของเรานะครับกดโอเคหรือจะใช้วิธีง่ายคือการกด Ctrl U ก็ได้ครับก็จะได้มาเหมือนกันซึ่งผมแนะนำว่าควรจะใช้เป็นช็อตคัทนะครับจะง่ายกว่าแล้วก็ประหยัดเวลากว่าด้วยทีนี้เราก็มาสร้างเลเยอร์ใหม่ขึ้นมาเหนือกับส่วนของในตาก่อนนะครับสร้างขึ้นมาให้อยู่ข้างบนนี้เสร็จแล้วเราใช้ตัว brush ที่เป็น Dent Watercolor นะครับลงสีของตาโดยการเลือกสีให้มันเข้มขึ้นมากว่าเล็กน้อยนะฮะจากนั้นทำการลงสีในส่วนของในตาก่อนนะครับแล้วจากนั้นแล้วก็ลงสีเงาอีกทีหนึ่ง สีมันอาจจะไม่เข้มเท่าไหร่เราก็ใช้ตัวปรับค่าของสีนะครับ Ctrl U ขึ้นมาแล้วก็ลองปรับดูให้มันเข้มขึ้นหน่อยแล้วแต่ชอบเลยครับจากนั้นสร้างเลเยอร์ขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็เลือก Blending Mode ตรงนี้ให้เป็น Overlay แล้วก็ลงสีโดยการเลือกสีให้สว่างขึ้นมาอีกแล้วก็ใช้ตัวเดิมนะครับ Dent Watercolor ตัวนี้ลงสีในส่วนข้างล่างส่วนเล็กๆในส่วนของตาหน่อยนึงนี่นะฮะแล้วก็สีตรงส่วนของเงา
ด้านบนนี้นะฮะจากนั้นเราจะสร้างเลเยอร์ขึ้นมาอยู่เหนือเส้นนะครับเพื่อทำการไฮไลท์ตาตัวนี้โดยการใช้เครื่องมือ Mapping Tool Mapping Pen นะครับสีไฮไลท์ก็จะเป็นสีสว่างเช่นสีขาวนะครับเราอาจจะใส่สีที่มีความสดใสลงไปด้วยเพื่อความให้ดวงตามันดูมีความมันเงามากขึ้นกว่าเดิมนะฮะอย่างเช่นสีชมพูตรงนี้นะฮะใส่เข้าไปหน่อยสีเหลืองสว่างจากนั้นเราจะสร้างเลเยอร์ใหม่ให้อยู่ข้างล่างของส่วนของในตานะครับเป็นส่วนของตาขาวตรงนี้เราจะใช้เครื่องมือวัดตัวนี้ครับมาแล้วก็ทำการลงสีขาวจากนั้นทำการล็อกตัว transparent นะครับก็คือเจ้าตัวนี้ล็อกเสร็จแล้วเราก็ทำการลงสีเงาของตาลงไปในที่นี้ผมจะแนะนำว่าให้เลือกเป็นสีที่ไม่ใช่สีโทนสีเทาหรือสีดำนะครับไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ให้เราเลือกสีประมาณออกม่วงอ่อนๆนะฮะเป็นสีเงาใส่เทาๆหน่อยคือการล็อกตัว transparent เนี่ยมันจะทำให้สีที่เราลงไปจะไม่เลยออกจากสีที่เราลงไปก่อนหน้านั้นนะครับในส่วนตัวนี้มันมีอีกทางเลือกหนึ่งก็คือเราจะใช้วิธีการสร้างเลเยอร์ขึ้นมาใหม่และทำการคลิปเอาก็ได้ครับมันก็ได้ผลเหมือนกันหลังจากนั้นเราก็ทำการเมิร์จลงมาที่เลเยอร์ด้านล่างก็จะได้ผลลัพธ์ที่เหมือนกันเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับสร้างเลเยอร์ใหม่ขึ้นมาแล้วก็ทำคลิปมันปุ๊บแล้วก็ระบายสีลงไปเห็นไหมครับมันสามารถใช้งานได้เหมือนกันถ้าสมมติว่าเราอยากได้ให้มันมีแค่เลเยอร์เดียวเราก็ทำการเมิร์จมันลงมาโดยการกดตรงนี้ก็จะทำการเมิร์จเลเยอร์ข้างบนลงมาสู่ด้านล่างนี่นะฮะนี่เราก็ได้ตามมาแล้วเรียบร้อยการลงสีตาสไตล์อาจารย์เอโมริคุระก็จบเพียงเท่านี้นะครับคิดเห็นกันอย่างไรบ้างมีประโยชน์หรือเปล่าถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับแถมอีกนิดนึงนะครับเกี่ยวกับการลงสีตาคือสมมุติว่าเราลงสีตาเสร็จแล้วได้มาแบบนี้ปุ๊บแล้วเรานึกอยากเปลี่ยนใจอยากจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นวิธีในการทำง่ายมากเลยครับก็คือการเมิร์จเลเยอร์รวมกันก่อน
เลือกเลเยอร์ทั้งหมดนะฮะกด Ctrl ค้างไว้แล้วก็เลือกไปเสร็จแล้วคลิกขวาปึ๊บทำการ Combine Select Layer ตัวนี้นะครับจากนั้นกด Ctrl U ปรับค่าของโทนสีความสว่างนะครับอันนี้ก็ลองเลื่อนดูได้เห็นไหมครับก็จะเปลี่ยนเป็นสีเดียวกันหมดเลยสมมุติเราอยากได้สีเปลี่ยนเป็นตาสีแดงเห็นไหมครับอย่างก็เวทมนต์เลยทีเดียวเอาละฮะไปจริงๆแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ครับ